we're talking about two very important things. คือที่การประชุมครั้งนี้นะครับเรากำลังพูดถึง2อย่างที่สำคัญ Two มากนะครับ most important things in the life of the Christian and in the life of the church. เป็น2อย่างที่สำคัญที่สุดในชีวิตของผู้นำคริสตจักรแล้วก็ของคริสตจักรด้วยนะครับ Most failures in life or ministry are failures in these two areas. ความล้มเหลวส่วนใหญ่นะครับในคริสตจักรและในพันธกิจมาจาก2อย่างนี้นะครับการล้มเหลวใน2อย่าง You'll remember what the Apostle Paul told to Timothy. ท่านเปาโลเคยพูดกับน้องทิโมธีนะครับว่า 1 Timothy in chapter 4 ในพระธรรม1ทิโมธีบทที่4 and นะครับ verse 16. ในข้อ That's just a foundational verse for both preachers and people in the Church of God. 16 ข้อพระคัมภีร์ข้อนี้นะครับเป็นพื้นฐานสำหรับทั้งพี่น้องในคริสตจักรและผู้นำในคริสตจักรด้วยนะครับ Notice what Paul says, verse 16. Pay close attention to yourself and to your teaching. สังเกตนะครับใน1ทิโมธีบทที่4ข้อ16บทที่4ข้อ16ว่าจง Continue in these things, จงเอาใจใส่ทั้งตัวท่านและคำสอน and it ของ will ท่าน have two results. จงประพฤติสิ่งเหล่านี้อยู่เสมอ Number one, จะได้ผล you อยู่ will 2อย่าง save yourself. อย่างแรกนะครับพอเมื่อท่านทำอย่างนี้แล้วท่านจะสามารถช่วยทั้งตัวท่าน You will save those that hear you. และทุกคนที่ฟังท่านให้รอดได้ Most failures in ministry are failures in life or doctrine. การล้มเหลวส่วนใหญ่นะครับก็คือการล้มเหลวไม่ว่าถ้าไม่ใช่ในชีวิตก็ในคำสอน And the church's great need is for holy men that are able to teach right doctrine. และสิ่งที่คริสตจักรต้องการคือชายบริสุทธิ์ที่สามารถสอนในสิ่งที่ถูกต้องได้ But all of the children of God are to grow in holy character and right doctrine. แต่ลูกๆของพระเจ้าทุกคนนะครับควรจะเติบโตในหลักคำสอนที่ถูกต้องหรือความเชื่อที่ถูกต้องและในการดำเนินชีวิตที่ถูกต้องเช่นเดียวกัน Now yesterday we talked about our own life, our own character. เมื่อวานนี้นะครับเราได้พูดถึงคุณลักษณะนิสัยส่วนตัว And we had one main point. แล้วก็มีประเด็นใหญ่อยู่ That หนึ่ the งข้อ Christian should be growing in holy นั่นก็ character. คือว่าคริสเตียนทุกคนควรจะเติบโตในคุณลักษณะนิสัยที่บริสุทธิ์นะครับ And we mentioned 3 or 4 important things. แล้วก็มีอยู่3หรือ4อย่างที่เราได้พูดเมื่อวานนี้นะครับที่สำคัญเช่นเดียวกัน Number 1, we talked about the necessity of holiness in the life of the Christian. หนึ่งก็คือความจำเป็นของความบริสุทธิ์ในชีวิตผู้เชื่อ Number 2, we talked about, what did we talk about number 2? อย่างที่2เราพูดถึงเรื่องอะไรครับ The definition of holiness. ก็คือความหมายของคำว่าความบริสุทธิ์ And then we talked about number 3, the practical areas in which holiness is expressed. แล้วก็อย่างที่3ก็คือเราพูดถึงความบริสุทธิ์ในการปฏิบัติในทางที่บริสุทธิ์ในชีวิตคริสเตียนของเรา And then we finished by talking about the means of holiness. แล้วก็เราได้จบลงด้วยการพูดถึงวิธีการที่ความบริสุทธิ์นั้นจะเข้าสู่ชีวิตของเราได้ How does God's grace come to หรือ us? พระคุณของพระเจ้านั้นเข้ามาถึงชีวิตของเราโดยวิธีไหนบ้าง Now, I intended to finish yesterday by mentioning also the motives for holiness, จริงๆเมื่อวานนี้นะครับผมตั้งใจที่จะพูดถึงแรงจูงใจของความบริสุทธิ์ในชีวิตผู้เชื่อด้วย the power for แล้ว holiness, ก็ฤทธิ์อำนาจของความบริสุทธิ์ในชีวิตผู้เชื่อ and the hindrances to แล้ว holiness. ก็สิ่งที่ขัดขวางความบริสุทธิ์ในชีวิตผู้เชื่อ But seeing as I have never finished a lecture in my entire life, แต่ผมไม่เคยสอนจบสักทีในชีวิตของผม we didn't have time for that. เราก็หมดเวลาก่อนไม่ได้มีเวลาพอที่จะสอนให้ So หมดนะครับ perhaps in the future, in the providence of God, I can return and we can continue that particular study. ถ้าพระเจ้าโปรดนะครับอนาคตอาจจะมีโอกาสที่จะกลับมาแบ่งปันอีกครั้งหนึ่งในอนาคต But I want to move on to a second very important area in the life of the church. แต่จริงๆวันนี้นะครับผมอยากจะเข้าสู่อีกด้านหนึ่งที่สำคัญมากในชีวิตของคริสตจักร And that is the importance of right biblical doctrine for the life of the church. นั่นก็คือความสำคัญของการมีหลักคำสอนที่ถูกต้องในคริสตจักร Sometimes when we say the word doctrine, people's eyes glaze over and their mind flies away. บางครั้งนะครับเมื่อเราใช้คำว่าหลักคำสอนบางคนก็เริ่มที่จะไม่สนใจแล้วครับ And they think doctrine is for the preacher or the seminary professor. แล้วเขาอาจจะคิดว่าหลักคำสอนที่ถูกต้องนั้นมีไว้สำหรับ
อาจารย์หรือนักเทศเท่านั้น And people think all I need to do is just love Jesus. That's the most important thing. We just love Jesus. แล้วบางคนก็จะบอกว่าสิ่งที่สำคัญสำหรับฉันก็คือต้องรักพระเยซูอย่างเดียวไม่ต้องสน That's ใจกับหลักคำสอน all God wanted you to do. There would be one verse in the Bible. แต่ถ้าการรักพระเยซูคือสิ่งเดียวที่พระเจ้าอยากให้คุณทำนั้นพระคัมภีร์ของเราจะมีพระ And คัมภีร์ that แค่ verse ข้อเดียว would นะครับ be to love Jesus. และพระคัมภีร์ข้อนั้นจะบอกว่าให้เรารักพระเยซู But this is a big Bible. แต่พระคัมภีร์ไบเบิลนะครับเป็นหนั And งสือ it's ที่ full ค่อน of ข้างใหญ่ history and doctrine. และมีไว้สำหรับทั้งพันธกิจและคำสอน And God intends all of His children to grow in an understanding of the Word of God. และพระเจ้ามีพระประสงค์ให้ลูกของพระองค์ทุกคนเติบโตในการมีหลักคำสอนที่ถูกต้อง Whether หลัก you're ข้อเชื่อด้วย a young woman, ไม่ว่าคุณจะเป็น whether you're ผู้ an หญิง old man, อายุน้อยไม่ว่าจะเป็น whether ผู้ you're ชาย a อายุมาก preacher, แล้วไม่ว่าจะเป็นนักเทศ whether you're a ไม่ว่าจะเป็น businessman, นักธุรกิจ whatever you do, ไม่ว่าคุณจะทำอะไร God intends all of His children to be growing in understanding of the Word of พระ God. เจ้ามีพระประสงค์ให้ลูกๆของพระองค์ทุกคนเติบโตในการเข้าใจพระคัมภีร์ในทางที่ถูกต้อง So we want to talk today generally about a very important area of biblical doctrine. วันนี้นะครับเราจะพูดถึงหลักคำสอนหรือหลักข้อเชื่อที่ถูกต้องตามพระคัมภีร์โดยเฉพาะเจาะจง But before we begin, I want to give you 3 reasons why doctrine is important. แต่ก่อนที่เราจะเริ่มต้นนะครับอยากจะให้เหตุผลว่าทำไมหลักคำสอนที่ถูกต้องซึ่งเป็นสิ่งสำคัญ 3 reasons why doctrine is important. เพราะอะไรหลักคำสอนหรือหลักข้อเชื่อที่ถูกต้องจึงเป็นสิ่งสำคัญ Look here in 1 Timothy. เดี๋ยวให้เราเปิดดูใน1 ทิโม 1 ธีที Timothy นะครับ in chapter 4. ในบทที่4นะครับ Doctrine is important, first of all, for the life of the preacher. อย่างแรกนะครับคือมันเป็นสิ่งสำคัญสำหรับชีวิตของนักเทศนะครับหรือผู้นำหรือผู้สอน Now, you may not be a preacher, คุณอาจจะไม่ได้เป็นนักเทศนะครับ but doctrine is important in the life of the believer. แต่หลักคำสอนหรือหลักข้อเชื่อที่ถูกต้องนั้นเป็นสิ่งสำคัญในชีวิตผู้เชื่อ 1 Timothy chapter 4 ใน and ทิโมธี verse บทที่ 6. ข้อที่6นะครับ Paul is talking to Timothy, เปาโลกำลังพูดกับทิโมธีอยู่ and he says, in teaching these things to the brethren, you be a good servant of Christ, constantly nourished on the words of faith and sound doctrine which you've been following. เปาโลก็บอกว่าถ้าท่านให้คำแนะนำเหล่านี้แก่พี่น้องท่านก็จะเป็นผู้ปฏิบัติที่ดีของพระเยซูคริสต์เจริญเติบโตด้วยถ้อยคำแห่งความเชื่อและหลักคำสอนอันดีตามที่ท่านประพฤติตามแล้วนั้น Now, you got 2 things here that are evident that Timothy must be doing. มี2อย่างที่เด่นชัดในข้อนี้นะครับที่เปาโลอยากให้ทิโมธีประพฤติตาม Number 1, อย่างแรกนะครับ he is to teach others. เขาจะต้องสอนผู้อื่น And if he's going to teach others, number 2, he must feed himself. และถ้าทิโมธีจะสอนคนอื่นได้เขาก็จะต้องป้อนตัวเองด้วย You see what he says there? สัง He เกตใน says, สิ่ง in ที่เขา pointing พูด out these things to the brethren, you'll be a good servant of Christ Jesus. เขาบอกว่าในการทำเช่นนี้นะครับในการสอนของเขาก็จะเป็นผู้ปฏิบัติที่ดีของพระเยซูคริส But ต์ he said, look, Timothy, if you're going to feed others, you have to feed yourself. แต่เขาก็บอกด้วยว่าถ้าคุณจะป้อนหรือให้อาหารไฟวิญญาณกับคนอื่นคุณต้องให้อาหารไฟวิญญาณกับตัว And เอง you ด้วย must feed yourself on the words of faith and sound doctrine that you have been following. และสิ่งที่เขาจะให้คนอื่นและให้ตัวเองนั้นก็คือถ้อยคำแห่งความเชื่อและหลักคำสอนอันดีนะครับ Write this verse down. จดไว้นะครับข้อนี้ 2 Timothy, 2 ทิโมธี 2 Timothy in chapter ใน 3 บทที่ and verses 16 and 17. 3 ข้อ 16-17 นะครับ Very, very familiar verses. ทุกคนก็คุ้นเคยอยู่แล้วนะครับ And here Paul says all scripture is given by inspiration of God. เปาโลก็บอกว่าพระคัมภีร์ทุกตอนได้รับการโดนใจจากพระเจ้า And what's the first use of scripture according to Paul? และอะไรคือวัตถุประสงค์อย่างแรกของเปาโล What does he say? เขาพูดว่ายังไงครับ Listen carefully. ฟังให้ดีนะครับ In America right now or in Canada, ณเวลานี้นะครับที่อเมริกาหรือที่ it's ยังประเทศ very แคนาดา cold. Very cold. หนาวมากนะครับตอนนี้อากาศมันหนาวมาก If you live in a cold climate early in the morning and you go out and try to start your car, แล้วถ้าสมมตินะครับคุณอยู่ในที่หนาวๆแล้วในช่วงเช้านะครับคุณออกไปสตาร์ทรถตัวเอง sometimes it's hard to start. บางทีนะครับมันรถไอเครื่องยนต์มันติดยากอะครับสตาร์ทเครื่องยากอะครับอันนี้ไม่ต้องแปลครับ
เครื่องยนต์มันไม่ไปครับ Our mind is like that early in the morning, นะครับความคิดของเราจิตใจนั้นเป็นอย่างนั้นนะครับในช่วงเช้า especially when we're trying to get cranked up to hear the Word of God. โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเมื่อเราเตรียมตัวที่จะมาฟังพระวจนะของพระ So เจ้า we need to ask God for grace to get our engine running here. เพราะฉะนั้นเราต้องขอพระเจ้าช่วยให้แบบสตาร์ทเครื่องยนต์ไฟวิญญาณของเรา So when I ask you this เพราะฉะ question, นั้นเมื่อผมถามคำถามนี้ according ให้ to กับคุณ verse 16, what's the first use of Scripture? อะไรคือพระประสงค์หรือจุดประสงค์อย่างแรกในข้อ 16 นะครับของพระวจนะของพระเจ้าอะไรคือจุดประสงค์อย่างแรกที่เปาโลให้กับเรา What does he say? เป็นอะไรครับเปาโลพูดว่ายังไงครับ Teaching, doctrine. เป็นประโยชน์ในการสอนนะครับในหลักคำสอนนะครับมันเป็นประโยชน์ในหลักคำสอน When I teach people, I like to see two things. เมื่อผมสอนผู้อื่นนะครับผมจะชอบเห็นอยู่2อย่าง I like to see their eyes, ผมชอบเห็นตาของพวกเขานะครับเมื่อผมสอน and I like to see the top of their head. แล้วก็ผมอยากจะได้เห็นข้างบนหัวของเขาด้วย Not because they've gone to sleep. ไม่ใช่เพราะเขาหลับไปแล้วนะครับ Why do I want to see the top ทำ of ไม their ผม head? ถึงอยากเห็นข้างบนหัวของพวกเขา Because they're looking at this เพราะ book. เขากำลังมองที่พระคัมภีร์ของตัวเองนะครับ Because we're not giving our own opinion here. เพราะณเวลานี้นะครับเราไม่ได้พูดถึง And it's ความคิด very เห็นส่วนตัวของเรา important that we're able to see with our own eyes some of these things in และ the Bible. นี่เป็นสิ่งสำคัญนะครับที่เราจะเห็นกับตาตัวเองว่าสิ่งนี้ที่เรากำลังพูดถึงมาจากพระคัม So ภีร์ verse 16, the first use of ประ Scripture โยชน์หรือพระประสงค์อย่าง is แรกของ for พระคัมภีร์ teaching and doctrine. ก็คือมันมีไว้เพื่อประโยชน์ใน And การสอน according to verse และ 17, ในข้อ who's the first person to whom this ought to be applicable? 17 ใครเป็นคนแรกที่ควรจะเอาสิ่งที่เปาโลพูดไปประยุกต์ใช้ล่ะ The man of God. ก็คือคนของพระเจ้าก็คือทิโมธีนั่นเองครับ So why is doctrine important? ทำไมหลักคำสอนที่ถูกต้องถึงเป็น For สิ่ง the สำคัญ preacher's own life. เพราะจริงๆอย่างแรกนะครับก็คือชีวิตส่วน He ตัวของ going นั to กเทศ feed others, he must feed himself. ถ้าจะให้อาหารไฟวิญญาณให้กับคน He's อื่น going เขาจะ to ต้อง teach ให้อาหารไฟวิญ others, ญาณกับ he ตัวเอง must ก่อน teach himself. ถ้าจะสอนคนอื่นก็ต้องสอนตัวเอง He's ก่อน going to serve good food, he must eat good food. ถ้าจะทำอาหารที่อร่อยๆให้กับคนอื่น If ก็ต้อง he ทำสิ่งนี้ให้กับ can't ตัวเอง eat ก่อน meat, he can't give meat. ถ้าเขา If he can't, อย่า what did I say? If he can't eat meat, he can't give meat. ถ้ากินเนื้อไม่เป็นเขาจะไม่สามารถให้เนื้อกับคนอื่นเพื่อกินได้ Listen carefully. ฟัง If ให้ดี you're นะ going ค to รับ be a preacher or a Sunday school teacher, or you're going to teach even your own children, you must be growing in your understanding of right ถ้า doctrine. จะเป็นผู้สอนระวีนักเทศน์หรือแม้แต่สอนลูกๆของตัวเองคุณจะต้องเติบโตในพระคำของพระเจ้า Any questions? มีคำถามไหมครับ Number two, อย่างที่สองนะครับ why is doctrine important? ทำไมหลักคำสอนที่ถูกต้องถึงเป็น For สิ่ง the สำคัญ edification and upbuilding of the church. อย่างที่สองก็คือการเสริมสร้างคริสตจักรนั่นเอง Write this verse down. จดไว้นะครับ Ephesians and chapter 4. เอเฟซัสบทที่ Ephesians บท 4. ที่4นะครับ Christ has ascended into heaven. Chapter 4 and verse 10. ในข้อที่10นะครับ Christ has ascended far above the พระ heavens. คัมภีร์ว่าพระองค์ผู้เสด็จลงไปนั้นก็คือผู้ที่เสด็จขึ้นไปสู่ที่สูงเหนือฟ้าสวรรค์ทั้งหมดนั่นเอง And he gives gifts to the church. เพื่อจะเติมทุกสิ่งให้เต็มบริบูรณ์และ Verse 11. ในข้อที่11นะครับพระคัมภีร์ว่า As apostles, prophets, evangelists, pastors, teachers. และพระองค์เองประทานให้บางคนเป็นอัครทูตบางคนเป็นผู้เผยพระวจนะบางคนเป็นผู้ประกาศข่าวประเสริฐ What do these men do? บางคนเป็นศิษยาภิบาลและอาจารย์ They และ equip the saints. คนเหล่านี้ทำยังไงนะครับในข้อ 12 บอกว่าเพื่อเตรียมธรรมิกชนสำหรับการปรนิบัติ That means to give them what they need in order to fulfill ministry. ก็คือพระเยซูให้ของประทานเหล่านี้หรือให้สิ่งเหล่านี้เพื่อคนของพระเจ้าจะได้ทำภารกิจของพระองค์ And all the people of God do the work of the และ ministry. คนของพระเจ้าทุกคนนะครับมีส่วนร่วมในการทำภารกิจของพระองค์ That builds up the body of Christ. สิ่งนี้เองเสริมสร้างคริสตจักรขึ้นมา So that we all become a mature man, verse 13, the measure of the stature that belongs to the fullness of Christ.
และข้อ 13 ให้เหตุผลว่าจนกว่าเราทุกคนจะบรรลุถึงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในความเชื่อและในความรู้ถึงพระบุตรของพระเจ้าบรรลุถึงความเป็นผู้ใหญ่คือโตเต็มถึงขนาดความบริบูรณ์ของพระคริสต์ So if you are a pastor, เพราะฉะนั้น you are ส a มมติผมเป็น pastor, ศิษยาภิบาล you're เป็ a นศิษยาภิบาล pastor, you're a pastor, คนเหล่านี้เป็นศิษยาภิบาล you're a มัน pastor, เป็นศิษยาภิบาล and others among you that are และคนอื่น pastors, ที่นี่ที่เป็นศิษยาภิบาล you have a special and awesome คุณมี responsibility ความรับผิดชอบที่พิเศษนะครับที่ยิ่ง to ใหญ่ clearly teach the Word of God ในการสอนพระวจนะของพระเจ้าให้ถูกต้องและชัดเจ so น people can receive both the milk and the meat of the Word of God เพื่อคนจะได้รับทั้งเรียกว่าน้ำนมและเนื้อของพระวจนะของพระเจ้า so the church can grow. และเมื่อนั้นนะครับคริสตจักรก็จะเติบโตขึ้น That's why doctrine is important. นี่แหละคือเหตุผลว่าทำไมหลักคำสอนที่ถูกต้องถึงเป็นสิ่งสำคัญ Hebrews พระธรรมฮีบรูนะครับเปิดอยู่ในพระธรรมฮีบรูด้วยกันนะครับ and chapter ใน 5. บทที่5นะครับ We're talking about the importance of ณ doctrine. เวลานี้นะครับเรากำลังพูดถึงความสำคัญของหลักคำสอนที่ถูกต้อง Hebrews chapter 5. ฮีบรูบทที่5นะครับ Paul is speaking of the priesthood of Jesus Christ. พระธรรมฮีบรูกำลังพูดถึงความเป็นมหาปุโรหิตของพระเยซูคริสต์ And he said it was not according to the old order of Levi, และพระธรรมฮีบรูบอกว่ามันการเป็นมหาปุโรหิตของพระเยซูนะครับไม่ได้เกิดมาจากระบบเดิมที่เคยมาจากทางชาวเลวีนะครับชาวเล it วี was according to the order of แต่ Melchizedek. มันมาจากระบบของเมลคิสเดก And who was แล้ว Melchizedek? เมลคิสเดกเป็นใครครับ He was this mysterious figure that appeared in the book of Genesis. เขาก็เป็นคนแปลกหน้าคนหนึ่งที่ปรากฏขึ้นในพระธรรมปฐมกาลนะครับ In Genesis 14, when Abraham came back from fighting the war of the kings, Melchizedek came out of Salem and met him there. ในพระธรรมปฐมกาลบทที่ 14 นะครับเมื่ออับราฮัมกลับมาจากการสู้รบมีผู้ชายคนหนึ่งชื่อเมลคิสเดกออกมาพบกับอับราฮัม And he was a high priest Like to the how Most High God. เขาก็เป็นมหาปุโรหิตของพระเจ้าผู้สูงสุด Now, he was a real person, เขาก็เป็นคนจริง but the Bible doesn't say where he came ๆแต่พระคั from, มภีร์ไม่ได้พูดถึงที่มาของ and the เขา Bible doesn't say where he ended up. และพระคัมภีร์ไม่ได้บอกว่าชีวิตของเขามันจบล And ง so he is a type of the priesthood of เพราะ Christ. ฉะนั้นเขาก็เป็นแบบจำลองหรือเป็นภาพจำลองของความเป็นมหาปุโรหิตของพระเยซูคริสต์ Representing that Jesus' priesthood is eternal, it is abiding, it is continual. ซึ่งกำลังในภาพของเมลคิสเดกกำลังสอนเราว่าความเป็นมหาปุโรหิตของพระเยซูคริสต์นั้นมีไว้ตลอดนิรันดร์ Now look at verse 11. สังเกตดูนะครับในข้อ I said concerning this Melchizedek, we have much to say, but it's hard to explain. You're dull of hearing. ในข้อ 11 นะครับบอกว่าเรามีหลายอย่างที่จะกล่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็คือเรื่องเมลคิสเดกนั่นเองนะครับแต่ยากที่จะอธิบายเพราะพวกท่านเรียนรู้ได้ช้ามาก What's the problem? อะไรคือปัญหาขอ He งพวก said, เขา verse 12, by this time you ought to be teachers. ข้อ 12 นะครับเพราะว่าถึงแม้ว่าขณะนี้ท่านทั้งหลายควรจะเป็นครูได้แล้ว But you need somebody else to teach you the basic principles of God. You have come to need milk and not meat. แต่ท่านก็ต้องให้คนอื่นสอนท่านอีกในเรื่องหลักธรรมเบื้องต้นแห่งพระวจนะของพระเจ้า ท่านต้องการน้ำนมไม่ใช่อาหารแข็งว่าเนี่ย Verse 13. ในข้อ 13 นะครับ Everyone who partakes of milk is not accustomed to the word. He's a baby. พระคัมภีร์บอกว่าเพราะว่าทุกคนที่ยังกินน้ำนมนั้นยังไม่เข้าใจในเรื่องความชอบธรรมเพราะเขายังเป็นทารกอยู่ Solid food, verse 14, is for the mature who, because of practice, his senses trained to discern good and evil. ข้อ 14 ด้วยนะครับอาหารแข็งนั้นสำหรับผู้ใหญ่สำหรับคนที่ฝึกฝนจนมีความสามารถแยกแยะดีชั่วได้แล้ว Now, the problem in many churches, ปัญหาในคริสตจักรหลายๆแห่งนะครับ that people do not grow because they do not get good food. ก็คือคนไม่เติบโตกันนะครับเพราะอะไรเพราะเขาไม่ได้รับสารอาหารที่ดี And the reason they do not get good food is because the pastor, preachers, or teachers are not serving them good food. และเหตุผลที่เขาไม่ได้รับสารอาหารไฟวิญญาณที่ดีก็คือผู้สอนในคริสตจักรไม่ได้ให้สิ่งนั้นกับพวกเขา And the reason the people that the preachers are not teaching them good food is because they cannot digest food themselves. เหตุผลว่าทำไมผู้สอนเหล่านี้ไม่ได้ให้อาหารไฟวิญญาณที่ดีกับพี่น้องในคริสตจักรเพราะตัวเขาเองไม่สามารถย่อยอาหารไฟวิญญาณนี้ได้ They can only take in spiritual
milk. กินได้แต่น้ำนมฝ่ายวิญญาณ They cannot eat spiritual meat. เขาไม่สามารถกินอาหารแข็งได้ But he says in chapter 6, verse 1, let's leave aside drinking milk. แต่สังเกตนะครับในบทที่ 6 ข้อที่ 1 บอกว่าเพราะฉะนั้นขอให้เราผ่านหลักคำสอนเบื้องต้นเกี่ยวกับพระคริสต์ไปสู่ความเป็นผู้ใหญ่ Of repentance toward God. โดยไม่วางรากฐาน Faith in Jesus Christ. ซ้ำอีกคือเรื่องการกลับ The ใจจาก laying on of hands. การประพฤติที่นำไปสู่ความตาย Baptism. The resurrection และ of เรื่อ the งความ dead. เชื่อในพระเจ้าและคำสอนข้อ2ครับและคำสอนเรื่องพิธีล้างชำระต่างๆ การวางมือการเป็นขึ้นจากความตายและการลงโทษชั่วนิรันดร์ He said this is ABC. เขาบอกว่านี่คือเหมือนกอไก่ขอไข่ This is 1, 2, ขอขวด 3. นี่คือ1 2 3 This ง่ายๆ is ครับ first grade. นี่เป็นป .1 นะครับนี่เป็นพื้นฐานนะครับ The preacher's responsibility is to grow in his understanding of the truth so he can clearly teach others. ความรับผิดชอบของผู้สอนทุกคนก็คือเติบโตในหลักคำสอนที่ถูกต้องเพื่อเขาจะสามารถสอนคนอื่นได้ I've told some of you before. ผมก็เคยบอกคนบางคนที่ In นี่ the ว่า old days in สมัยก่อน Africa, นะครับที่ประเทศที่ทวีปแอฟริกา mother has a little baby. มีแม่คนหนึ่งมีลูกเล็กๆคนหนึ่ง She nurses the baby for a period of time. ก็ให้นมกับลูกสักช่วงระยะเวลาหนึ่ง Then she begins to give the baby soft food. หลังจากนั้นก็ให้อาหารอ่อนๆกับลูก Then she slowly begins to teach the baby to eat meat. หลังจากนั้นนะครับสอนให้ลูกสามารถกินอาหารแข็งได้ And the way she does it is to take a piece of meat and put it in her mouth and chew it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  until it's become real soft. แล้ววิธีที่จะทำอย่างนี้ก็คือเอาอาหารแข็งเล็กๆน้อยๆชิ้นเล็กๆให้กับลูกและให้หัดเคี้ยว Give it to the อ๋อ baby. คือแม่เป็นคนเคี้ยวก่อนแล้วค่อยให้กับลูกครับ Listen carefully. ครับฟังให้ดีนะครับ If you can't chew up meat, ถ้าคุณไม่สามารถเคี้ยวอาหารแข็งได้ you can't feed spiritual children. คุณไม่สามารถให้อาหารฝ่ายวิญญาณกับลูกฝ่ายวิญญาณได้ You must grow in your understanding to take in the truth of God in order to be able to teach the truth of God to the people of คุณ God. เองจะต้องเติบโตในความเข้าใจฝ่ายวิญญาณของคุณก่อนถึงจะได้สามารถช่วยคนอื่นได้ So why is doctrine important? เพราะฉะนั้นสรุปนะครับทำไมหลักคำสอนที่ถูกต้องจึงเป็นสิ่งสำคัญ To feed our own souls เพื่อให้อาหารฝ่ายวิญญาณกับตัวเองก่อน and to feed the people of แล้ว God. ก็ให้อาหารฝ่ายวิญญาณกับคนอื่นด้วย And number 3, และอย่างที่ to protect the church from error. 3 เพื่อปกป้องคริสตจักรจากคำสอนเทียมเท็จ Remember what Jesus said in the Gospel of Matthew. จำได้ไหมครับที่พระเยซูได้พูดในพระธรรมมัทธิว Look Wow. at it. ให้เราเปิดดูด้วยกัน Matthew นะครับพระธรรมมัทธิว chapter 7. ในบทที่ 7 นะครับ Chapter 7 and verse 15. ในบทที่ 7 นะครับในข้อ From the very beginning there have been false teachers. 15 ตั้งแต่เริ่มแรกนะครับก็มีผู้สอนเทียมเท็จ The devil's strategy in the Garden of Eden was to twist and to distort the Word of God. กลยุทธ์ของมารซาตานในสวนเอเดนก็คือบิดเบือนพระวจนะของพระเจ้า Now he didn't totally twist and distorted it. He twisted and distorted it just a little. คือไม่ใช่ว่าได้บิดเบือนทั้งหมดนะครับแต่แค่บิดเบือนเล็กๆน้อย And in Matthew chapter 7, ๆแล้วในมัทธิวบทที่ 7 นะครับ Jesus said, beware, verse 15, of false prophets who come to you in sheep's clothing, but inwardly they're ravenous wolves. ในข้อที่ 15 นะครับพระเยซูว่าท่านทั้งหลายจงระวังพวกผู้เผยพระวจนะเทียมเท็จที่มาหาท่านนุ่งห่มเหมือนแกะแต่ภายในนั้นร้ายกาจเหมือนหมาป่า A false teacher doesn't come in and have a sign on the top of his head that says, I'm a false teacher. จริงๆนะครับผู้สอนเท็จไม่ได้ติดป้ายไว้ที่หน้าผากที่เขียนว่าผู้สอนเท็จ He looks like a sheep. เขาก็มีลักษณะเหมือนลูกแกะ He has a Bible. เขาก็มีพระคัม He ภีร์ has a big smile. เขาก็ยิ้มใหญ่นะครับ Usually has a pocket of money. ส่วนใหญ่แล้วก็จะ And มี he ตัง has ค์เย a อะ lot of promises that he wants to give. แล้วก็ให้คำสัญญาเยอะๆกับคนของพระเจ้า But if people don't have discernment, แต่ถ้าคนไม่สามารถ if แย they ก don't แยะ have ได้ understanding, ถ้าเขาขาดความเข้า if ใจ they don't have the ability to tell right from wrong, ถ้าเขาขาดความสามารถในการแยกแยะระหว่างดีกับชั่วนั้น they're like a little baby. เขาก็จะเป็นเหมือนเด็กทารกฝ่าย Give วิญ a ญาณ baby a piece of chocolate, เหมือนเอาช็อกโกแลตมาให้กับเด็กนะครับ he'll eat it. เขาก็จะกิน Give him a piece of poison, เอาพิษมาให้กับเด็กนั้น he'll eat เขา it. ก็จะกิน He doesn't know the difference between chocolate and poison. เขาไม่สามารถแยกแยะระหว่างช็อกโกแลตกับพิษได้ And the Bible says in Ephesians 4 that many people in the church are like that. พ
ในพระธรรมเอเฟซัสบทที่4บอกว่ามีหลายๆคนในคริสตจักรเป็นอย่างนั้นเหมือนกัน They're like children tossed to and fro on every wind and wave of doctrine. ก็เหมือนกับเด็กเล็กๆนะครับที่ถูกซัดไปซัดมาและยอมรับทุกคำสอนนะครับ Look in the book of Acts. เดี๋ยวให้เราเปิดดูในพระธรรมกิจ We're การนะครับ talking about the importance of doctrine. ณเวลานี้นะครับเรากำลังพูดถึงความสำคัญของหลักคำสอนที่ถูกต้องนะครับ So when you turn on the TV อย่างเช่นเมื่อคุณเปิดทีวี and นะครับ you see Benny Hinn แล้วคุณเห็นเบนนี่เฮน and you see George Meyer และเห็นจอร์จไมเออ and you ร์ see Creflo และ Dollar เห็นand you see Joseph Prince แล้วก็โจเซฟเฟรนซ์ and you see smiling Joel Osteenแล้วก็ from Joel Houston, Osteen Texas. กำลังยิ้มใหญ่นะครับ They open the Bible, แล้วก็เปิดพระ they คัม got ภี a ร์ big smile, ยิ้มใหญ่ and they say a little that is right. แล้วก็ยกเนื้อหาออกมาจากพระคัมภีร์บ้างที่ถูกต้องนะครับ If you don't have discernment, และถ้าคุณไม่สามารถแยกแยะได้ you'll eat poison. คุณก็จะกินอาหารที่เป็นพิษ Poison. กินอาหารที่เป็นพิษ Poison. ที่มีพิษนะครับคุณก็จะกินเข้าไป Acts chapter 20. กิจการบทที่ 20 นะค Paul รับ is talking to the elders of the church at Ephesus. เปาโลกำลังพูดคุยกับผู้ปกครองคริสตจักรที่เมืองเอเฟซัส And in chapter 20, verse 17 to 27, 17 to 27, he describes his own ministry. ในข้อที่ 17 ถึง 27 นะครับ เปาโลกำลังพูดถึงหรืออธิบายถึงภารกิจของตัวเอง Verses 28 and following, he tells them what their ministry should be. ส่วนในข้อที่ 28 ถึงท้ายบทนะครับเขากำลังพูดถึงว่าภารกิจของผู้ปกครองคริสตจักรที่เมืองเอเฟซัสควรจะเป็นยังไง That's a very important passage for leaders, pastors, and teachers. เป็นพระคัมภีร์ที่สำคัญมากสำหรับผู้นำสำหรับศิษยาภิบาลนะครับสำหรับผู้ปกครองคริสตจักร Because Paul says, look at my life, follow my เพราะ example. เปาโลบอกว่าดูชีวิตของข้าพเจ้าสิแล้วก็ติดตามแบบอย่างของข้าพเจ้า And here he is describing his own ministry. และเปาโลกำลังอธิบายถึงภารกิจของตัวเอง Listen here, pastors and preachers and teachers. ผู้สอนทั้งหลายศิษยาภิบาลทั้งหลายฟังให้ดีครับ Acts chapter 20, กิจการบทที่ 1 Thessalonians chapter 20 2, 1 เธสาโลนิกาบทที่ 1 Timothy and 2 Timothy. 2 1 ทิโมธีและ 2 ทิโมธี You need to live in those passages. คุณก็ต้องใช้ชีวิตหรือให้เวลากับพระคัมภีร์เหล่านี้มาก In those passages, Paul describes his own ministry. เพราะในพระคัมภีร์เหล่านี้นะครับเปาโลได้อธิบายถึงภารกิจของตัวเอง But notice verse 28. และอยากให้สังเกตนะครับในกิจการบทที่ 20 ข้อ 28 นะครับ Be on guard for yourselves and all the flock of God. เปาโลก็บอกว่าจงเฝ้าระวังทั้งตัวพวกท่านเองและฝูงแกะซึ่ง He พระวิญญาณบริ says สุท the ธิ์ Holy Spirit has made you overseers. ซึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงตั้งพวกท่านไว้ให้เป็นผู้ดูแล And what is the responsibility of an และ overseer? อะไรคือความรับผิดชอบของผู้ดูแล He ครับ is to shepherd the church of God that he purchased with his own blood. ต่อไปครับและให้เลี้ยงดูคริสตจักรของพระเจ้าที่พระองค์ทรงได้มาด้วยพระโลหิตของพระบุตรของพระองค์ Why is this important? ทำไมเรื่องนี้ถึงเป็นเรื่องสำคัญ Verse 29. ข้อ 29 ครับให้เหตุผล After I depart, savage wolves will come in among you, not sparing the flock. 29 ครับข้าพเจ้าทราบอยู่แล้วว่าเมื่อข้าพเจ้าไปแล้วจะมีพวกสุนัขป่าที่ดุร้ายเข้ามาในหมู่พวกท่านและจะไม่ละเว้นฝูงแกะไว้เลย And even verse 30 from the inside, และแม้แต่ men will arise speaking perverse things. สังเกตครับข้อ30บอกว่าและจะมีบางคนในหมู่พวกท่านออกมาบิดเบือนความจริง Now, when you watch preachers on TV, เมื่อคุณฟังนักเทศน์ในทีวีนะครับ do you have the ability to discern what is right and what is wrong? คุณสามารถแยกแยะระหว่างสิ่งที่ถูกต้องกับสิ่งที่ผิดได้ไหม Do you have the ability to discern what is good and what is evil? คุณสามารถแยกแยะได้ไหมครับว่าอะไรดีและอะไรชั่ว Because the false teacher comes dressed as a sheep. เพราะผู้สอนเทศนะครับเข้ามานุ่งห่มเหมือนลูกแกะนะครับ So it's very important that the church be protected from false teaching. เพราะฉะนั้นเลยเป็นสิ่งสำคัญนะครับที่คริสตจักรจะได้รับการปกป้องจากคำสอนเทียมเทศ And if you don't understand right doctrine, you will not be able to recognize wrong doctrine. และถ้าคุณไม่เข้าใจว่าอะไรคือหลักคำสอนที่ถูกต้องคุณจะไม่สามารถระบุว่าสิ่งนี้ไม่ถูกต้อง
หรือสิ่งนั้นไม่ถูกต้อง So when you turn on the TV เพราะฉะนั้นเช่นเมื่อคุณเปิดทีวีดู and นะ the ครับ preacher says this, และนักเทศน์พูดว่าอย่างนี้อย่างโน้นนี่นั่น if you live by faith, เราบอกว่าถ้าคุณมีความเชื่อ you'll never be sick, คุณจะไม่ป่วย you'll never be poor, คุณจะไม่ยากจน you'll never have problems. คุณจะไม่มีปัญหา God doesn't want you sick. พระเจ้าไม่อยากให้คุณป่วย God doesn't want you to พ suffer. ระเจ้าไม่อยากให้คุณท God นทุกข์ doesn't want you poor. พระเจ้าไม่อยากให้คุณยากจน God wants to bless พระ you. เจ้าอยากอวยพร And คุณ then they take the word of God and they twist it. แล้วเขาก็เอาพระวจนะของพระเจ้ามาบิดเบือน If you don't have discernment, และถ้าคุณไม่สามารถแยกแยะในเรื่องนี้ได้ you'll eat poison. คุณก็จะกินอาหารที่เป็นพิษ So why is doctrine important? ทำไมหลักคำสอนที่ถูกต้องถึงเป็นสิ่งสำคัญ To ครับ feed our own souls, ให้อาหารไฟวิญญาณกับตัว to เอง feed ก่อน the church so it can grow, แล้วก็ให้อาหารไฟวิญญาณกับคริสตจักรเพื่อ and จะ to เติบโตได้ protect the church from wrong teaching. และเพื่อปกป้องคริสตจักรจากคำสอนเทียมเท็จ So when we talk about เพ doctrine, ราะฉะนั้นนะครับเมื่อเราพูดถึงหลักคำสอนที่ถูกต้อง we can approach it in several different ways. เราก็สามารถที่จะดูเรื่องนี้ในหลายๆแง่มุมนะครับ That's what we call systematic theology. นี่เป็นสิ่งที่เราเรียกกันว่าระบบ That's what we call ศาสนศาสตร์ระบบ biblical theology. หรือโทษนะครับอันนี้แปลไม่ได้จริงๆ Got a word for that? ศาสนศาสตร์ที่เอาคำสอนอันนี้อธิบายยากครับ sorry All right. And it's what we call historical theology. แล้วก็ขอโทษนะคือจริงๆครับอันนั้นbiblical theology เหมือนกับว่าเป็นศาสนศาสตร์ที่จะเอาคำสอนของพระคัมภีร์ตั้งแต่ปฐมกาลถึงวิวรณ์นะครับมารวมกัน Exactly. Systematic theology is the อันนั้นด้วยอันนี้ใช่ systematic theology is the study of truth of God according to topical arrangement by man. ก็คือศาสนศาสตร์ระบบนะครับก็จะเป็นการแยกคำสอนแต่ละอย่างในพระคัมภีร์ตามที่คนเราระบุไว้อย่างเช่น Can you give an example? Yes, อย่างเช่น exactly. เรื่องพระเจ้าทูตสวรรค์ความบาปอะไรอย่างเงี้ยและแยกตามประเภทนะครับใช่ตามผม Biblical theology is the study of God's truth as it is progressively revealed through redemptive history. ส่วนในเรื่องที่เราเรียกกันว่าศาสนศาสตร์ของพระคัมภีร์นะครับก็คือการคำสอนที่ค่อยๆเปิดเผยน้ำพระทัยของพระเจ้าตั้งแต่ปฐมกาลถึงวิวรณ์ Historical theology is the study of theology as it is developed through the history of the church. ส่วนในเรื่องระบบของประวัติที่ภาษาอังกฤษระบบประวัติศาสตร์นะครับก็คือการเปิดเผยI'm sorry it reveals As it is theology as it is revealed ก็คือศาสนศาสตร์นะครับที่ค่อยๆได้รับการเปิดตลอดเวลาของประวัติศาสตร์ของคริสตจักรในสมัยก่อนนะครับมาถึงทุกวันนี้ You mentioned, for example, systematic theology, อย่างเช่นนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับ the doctrine of the Bible or revelation, ในศาสนศาสตร์ระบบก็จะมีคำสอนเกี่ยวกับเรื่องพระคำของพระเจ้าหรือการเปิดเผยของพ the ระเจ้า doctrine of God, หลักคำสอนใน the เรื่องพระ doctrine เจ้า of man, หลักคำสอนในเรื่องมนุษย์ the doctrine of หลัก Christ, คำสอนในเรื่องพระคริสต์ the doctrine of salvation, หลักคำสอนในเรื่องความรอด the doctrine of หลัก sanctification, คำสอนในเรื่องการถูก the ชำระให้บริสุท doctrine ธิ์ of the church, แล้วก็หลักคำสอนในเรื่องคริสตจักร the doctrine of eschatology or last things. หลักคำสอนในพวกวาระสุดท้ายหรือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในวาระสุดท้าย Preachers especially and all Christians generally ought to be growing in this understanding. นักเทศน์โดยเฉพาะนักเทศน์แต่คริสเตียนทุกคนควรจะเติบโตในความเข้าใจในเรื่องเหล่านี้ Now we got one day here. ซึ่งณเวลานี้เรามีแค่วันเดียวเหลือแค่วันเดียว Time is short. เวลามันสั้น This book is big, พระคัมภีร์เล่มนี้ก็ใหญ่ and we can only study a few important things. ก็จะสามารถศึกษาได้ไม่กี่อย่าง So when I go visit people the first time, I ask myself before the Lord, what are the most important things เพราะฉะนั้น I can say? เมื่อผมมีโอกาสไปเยี่ยมและสอนพี่น้องเป็นครั้งแรกผมจะถามตัวเองว่าอะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ผมจะพูดได้ And the first thing is that we must have holy life. สำคัญนะครับที่สำคัญอย่างแรกก็คือเราต้องมีชีวิตที่บริสุทธิ์ And the second thing, และอย่างที่สอง we ought to have a proper understanding of the gospel and the doctrine of salvation. ก็คือเราต้องมีความเข้าใจที่ถูกต้องในข่าวประเสริฐและหลักคำสอนเรื่องความรอด So we want to talk today about the doctrine of salvation. วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องหลักคำสอนเรื่องความรอดนะครับ
Our time is limited. เวลาของเรามันสั้นนะครับมีจำกัด As I've said before, when I was in seminary, I studied this for a whole year. จริงๆตอนที่ผมเรียนพระคัมภีร์ในโรงเรียนพระคัมภีร์ครับผมได้ศึกษาเรื่องนี้เป็นปี I've been trying to deepen in my understanding for the last 40 or 50 และ years. ตั้งแต่ 40 ปีที่ผ่านมาผมก็พยายามที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้มากยิ่งขึ้น So we only got 2 or 3 hours here. แต่วันนี้เรามีแค่ 2-3 ชั่วโมงนะครับ So I want to mention 3 things. เพราะฉะนั้นผมอยากจะพูดถึง 3 อย่างเกี่ยวกับเรื่องหลักคำสอนเรื่องความรอด We must clearly understand about the ก็ doctrine คือ of salvation. 3 อย่างนี้นะครับเราจะต้องมีความเข้าใจที่ถูกต้องเพื่อเข้าใจเรื่องหลักคำสอนเรื่องความรอด Number 1, อย่างแรกนะครับ the necessity of salvation. And just wait for a minute. The necessity of salvation. อย่างแรกนะครับก็คือความจำเป็นในเรื่องความรอด That is, why is salvation necessary? นั่นก็คือทำไมความรอดถึงเป็นสิ่งที่จำเป็น Number 2, the accomplishment of salvation. อย่างที่2นะครับก็คือ How was Juan. salvation accomplished? ก็คือความสำเร็จแห่งความรอดของพระเยซูหรือว่าพระเยซูทำให้ความรอดของเรานั้นบรรลุผลยังไง Number 3, the application of salvation, or how is salvation received? แล้วก็อย่างที่3นะครับก็คือความรอดจะเกิดผลในชีวิตของเราอย่างไร In other words, why is salvation เช่น necessary? สรุปนะครับทำไมความรอดถึงเป็นสิ่งจำเป็น How is salvation accomplished or provided? แล้วก็ความรอดนั้นได้เกิดขึ้นยังไงหรือโดยวิธีไหน And how is salvation received? และเราจะได้รับความรอดนั้นอย่างไร หรือจะมีผลในชีวิตของเราอย่างไร And if the church is wrong on these truths, ถ้าเกิดคริสตจักรเข้าใจเรื่องเหล่านี้ผิดนะครับ it is often the difference between heaven and hell. จริงๆนะครับมันมีความสำคัญถึงระดับสวรรค์กับนรก So our first point, อย่างแรกนะครับประเด็นแรกนะครับ the necessity of salvation. ความจำเป็นของความรอดนะครับ ความจำเป็นของความรอดนะครับ I've taught these things a few times, ผมก็เคยสอนเกี่ยวกับเรื่องนี้มาหลายครั้งแล้วนะครับ but I believe it more today than I ever have. แต่จริงๆวันนี้ผมเชื่อเรื่องนี้มากกว่าที่ผมเคยเชื่อมา And if we do not understand why salvation is necessary, และถ้าเราไม่เข้าใจว่าทำไมความรอดจึงเป็นสิ่งสำคัญและเป็นสิ่งจำเป็น if we don't understand how salvation was accomplished, และถ้าเราไม่เข้าใจว่าความรอดนั้นได้เกิดขึ้นยังไง and if we don't understand how salvation is applied or received, และถ้าเราไม่เข้าใจว่าความรอดนั้นจะมีผลในชีวิตของเราหรือจะเข้ามามีส่วนในชีวิตของเราได้ยังไง we will confuse ourselves and we will confuse others. เราก็จะทำให้ตัวเองสับสนและทำให้คนอื่นสับสนไปด้วย This is very simple but very เป็น important, เรื่องเรียบง่ายเข้าใจง่ายแต่เป็นสิ่งสำคัญ because there may be someone in this room that doesn't truly understand what salvation เพราะ is. จริงๆนะครับอาจจะมีคนบางคนในห้องนี้ยังไม่เข้าใจว่าความรอดที่แท้จริงคืออะไร Or there may be somebody in this room that is not able to clearly articulate and communicate what หรือ salvation อาจ is. จะมีคนบางคนในห้องนี้ไม่สามารถอธิบายถึงเรื่องความรอดได้อย่างชัดเจน Or there may be some preacher in this room that has an understanding in his head as to what it is, but it does not come out clearly and accurately from their ห mouth. รืออาจจะมีผู้สอนในห้องนี้นะครับเข้าใจตัวเองเข้าใจว่าความรอดคืออะไรแต่เมื่อเขาสอนออกไปมันไม่ชัดเจน We have the responsibility to understand the truth of God in our mind, เรามีความรับผิดชอบที่จะเข้าใจความจริงของพระเจ้า to ในสมองของ deeply เรา believe it in our heart, แล้วก็เชื่อมั่นด้วยใจของเรา to practice it and express it through our life, แล้วก็ปฏิบัติตามในชีวิตของเรา and to clearly communicate it with our mouth. แล้วก็สอนให้ชัดเจนด้วยปากของเรา John Calvin said จอห์น this, คาร์เวนเคยบอกว่า accuracy, ความถูกต้อง simplicity, ความเรียบง่าย clarity, ความชัดเจน brevity, และความสั้นเหมือน shortness. สั้นเป็นการสอนแบบสั้นๆไม่นานเกินเป็นสิ่งสำคัญในการสอน It begins right here มันเริ่มต้นที่นี่ครับที่สมองของ with เรา a clear understanding, กับความเข้าใจที่ถูกต้อง a firm conviction, ก็คือความเชื่อมั่นในใจ
and a clear communication. แล้วก็การสื่อสารที่ชัดเจน Because if it ain't clear here, เพราะถ้ามันไม่ชัดเจนในสมองถ้า it เราไม่ will เข้าใจ not be clear here. มันจะไม่ชัดเจนเมื่อเราสอนออก And ไป if it's not clear และ here, เมื่อมันไม่ถ้ามันไม่ it ชัดเจน will เมื่อเรา not สอนออก be ไป clear here. มันจะไม่ชัดเจนใน And สมอง if it's ผู้ฟัง not clear here, และถ้ามันไม่ชัดเจนในส it มองผู้ฟัง won't be clear here. มันจะไม่ถ้ามันไม่ชัดเจนในหูมันก็จะไม่ชัดเจนในสมอง If you want to get it from your head to their head, it has to be clear. ถ้าคุณอยากให้สิ่งนี้ถ้าคุณอยากให้สิ่งที่อยู่ในสมองไปถึงสมองของคนอื่นมันต้องชัดเจนครับ This is just not a lecture in theology. This is often the difference between life and death. จริงๆนะฮะนี่ไม่ใช่แค่คำสอนอย่างหนึ่งนะครับแต่นี่เป็นมีความสำคัญระดับความตายและชีวิต So why is salvation เพราะฉะนั้น necessary? ถามอีกครั้งหนึ่งครับทำไมความรอดถึงเป็นสิ่งจำเป็น In a word, because of man's sinful condition. เอาง่ายๆนะครับก็คือสภาพความบาปของมนุษย์ Man's sinful condition. สภาพบาปของมนุษย์นั่นเองนะครับ And when the Bible describes man, it describes him in several different ways. และเมื่อพระคัมภีร์ได้พูดถึงมนุษย์เรานะครับก็ได้อธิบายในหลายๆแง่มุมหรือหลายๆด้าน Let's mention 5 of เดี๋ยว them. ผมจะพูดถึง5ข้อเกี่ยวกับเรื่องของมนุษย์ If the doctor does not have an accurate understanding of the patient's problem, he cannot give him the right medicine. ถ้าหมอไม่เข้าใจว่าอะไรคือปัญหาของคนไข้เขาจะไม่สามารถให้ยารักษาที่ถูกต้องกับเขาได้ If the man has cancer, but he wants to give him an aspirin, it will not help him. ถ้าคนไข้คนนั้นมีโรคมะเร็งนะครับแต่หมอได้ให้ไทเลนอนกับเขามันก็จะไม่ได้ช่วยครับ Very quickly, เอาแบบ how เร็ว does the ๆนะครับ Bible describe พระ man? คัมภีร์อธิบายว่ายังไงเกี่ยวกับ Let's มนุษ mention ย์เรา 5 things. เดี๋ยวเราจะพูดถึง5อย่างด้วยกัน Number 1, อย่างแรกนะครับ the Bible says man is spiritually dead. Spiritually dead. Dead. อย่างแรกนะครับก็คือมนุษย์ตายแล้วฝ่ายวิญญาณ Verse 5 and 5. อย่างแรกนะครับมนุษย์เราตายแล้วฝ่ายวิญญาณ Spiritually dead. ตายแล้วฝ่ายวิญญาณครับ Now, when the Bible talks about death, it has the idea of separation. คือเมื่อพระคัมภีร์พูดถึงความตายนะครับมันก็มีความหมายที่บ่งบอกถึงเรื่องการแตกแยก There's physical death, ก็คือมีความตายฝ่ายเนื้อหนังฝ่ายร่างกาย separation of soul from body. ก็คือจิตวิญญาณกับร่างกายถูกแยกออกจากกัน There is spiritual แล้ว death, ก็มีความตายฝ่ายวิญญาณ separation of soul from God. ก็คือเมื่อจิตวิญญาณของเราถูกตัดขาดจากพระเจ้า There is eternal death, แล้วก็มีความตายนิรันดร์ separation of body and soul from God forever. ก็คือเมื่อจิตวิญญาณและร่างกายของเราถูกตัดขาดจากพระเจ้าตลอดนิรันดร์ Ephesians chapter เปิดดูในเอเฟซัสบทที่2ด้วยกันครับ 2, notice in verse 1, สังเกตนะครับในข้อที่ you were dead in your trespasses and sin. 1ท่านทั้งหลายตายโดยการละเมิดและการบาปของท่าน And verse 5, และข้อที่5นะครับ even when you were dead in our transgressions. พระบิดาว่าถึงแม้ว่าเราเป็นคนตายเนื่องจากการละเมิด To be dead means to be separated from God. การตายหรือความตายนั้นหมายถึงการถูกตัดขาดจากพระเจ้า And in chapter และ 4 ในบทที่4นะครับ and verse 18, ข้อ it said they're darkened in their understanding, they're excluded or separated from the life of God. 18พระคัมภีร์บอกว่าความคิดของเขาทั้งหลายถูกทำให้มืดมนไปและเขาขาดจากชีวิตที่มาจากพระเจ้าเนื่องจากความไม่รู้ที่อยู่ในตัวและความแข็งกระด้างในจิตใจ And the book of Colossians, แล้วในพระธรรมโคโลสีครับ chapter บทที่ and verse 13, ข้อ 13 Paul says the same เปาโล thing. พูดสิ่งเดียวกัน Chapter 2, verse บทที่ 13. 2 ข้อ 13 นะครับ You were dead in your transgressions and the uncircumcision of your flesh. ท่านซึ่งตายแล้วเนื่องด้วยการละเมิดทั้งหลายและเนื่องด้วยการไม่ได้เข้าสุนัตในเนื้อหนังของพวกท่าน Paul described men being spiritually dead. เปาโลก็อธิบายว่าคนเราตายแล้วฝ่ายวิญญาณ Physically alive, but spiritually dead. คือมีชีวิตอยู่แต่พูดถึงฝ่ายวิญญาณนะครับเราก็ Means ตายแล้ว they are
separated from God. นั่นหมายความว่าคนเหล่านั้นถูกตัดขาดจากพ They ระเจ้า are excluded from the life of God. เขาไม่ได้มีส่วนร่วมในชีวิตที่มาจากพระเจ้า Jesus says the same thing. พระเยซูก็พูดถึงสิ่งเดียวกันนะครับ Look in the Gospel of Luke. เชิญเปิดพระคัมภีร์ดูในพระธรรมลูกานะครับ Luke in chapter 9. ในบทที่ We're talking about the nature of man. 9 ในเวลานี้นะครับเรากำลังพูดถึงธรรมชาติของมนุษย์ Now listen carefully. ฟังให้ดีนะครับ I'm talking about your children. ผมกำลังพูดถึงลูกๆของคุณ I'm talking about your friends. ผมกำลังพูดถึงเพื่อนๆของคุณ I'm talking about people out on the street. ผมกำลังพูดถึงคนที่อยู่รอบข้างเรานะครับ We may be talking about someone in this room. เราอาจจะกำลังพูดถึงคนที่อยู่ในห้องนี้ก็ได้ Listen carefully. แต่ฟังให้ดีนะครับ According to Paul, ตามที่คำพูดของเปาโล man is described as spiritually dead. มนุษย์เราได้ตายแล้วฝ่ายวิญญาณ Physically alive, ทางกายทางเนื้อหนังก็มีชีวิตอยู่ spiritually แต่ dead. ตายแล้วฝ่ายวิญญาณ Luke chapter ลู 9, กาบทที่ 9 นะครับ Jesus is walking down the พระเย road, ซูกำลัง verse 57. ขณะที่พระเยซูกำลังเดินอยู่นะครับ ก็ And someone said to him, verse 57, I'll follow you wherever you go. ข้อที่ 57 นะครับ มีคนบอกกับพระเยซูว่าท่านไปทางไหนข้าพเจ้าจะตามท่านไปทางนั้น But Jesus said, look, the fox have holes, birds have nests, but I have nowhere to lay my head. แต่ในข้อ 58 พระเยซูนะครับตรัสกับเขาว่าหมาจิ้งจอกยังมีโพรงและนกในอากาศก็ยังมีรังแต่บุตรมนุษย์ไม่มีที่ที่จะวางศีรษะ What's he trying to tell him? พระเยซูกำลังสื่อสารว่ายังไง Look, if you follow me, there are no guarantees for security in this life. ถ้าคุณติดตามเราคุณจะไม่มีความมั่นใจว่าจะมีความปลอดภัยในชีวิตนี้ Well, he said to another, verse 59, ในข้อ follow me. 59 มีคนนะครับพระเยซูว่าจงตามเรามาเถิด But the man said, Lord, first permit me to go home and bury my father. แต่คนนั้นทูลตอบว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าขอโปรดอนุญาตให้ข้าพระองค์ไปฝังศพของพ่อก่อน This was the responsibility of the older son to honor his father ultimately in death by burying him. สมัยก่อนนะฮะนี่เป็นความรับผิดชอบของลูกคนโตที่จะต้องฝังศพของพ่อ A legitimate request. ก็เป็นสิ่งที่ดีเข้าใจครับ Verse 60. ข้อ 60 นะครับ But Jesus said, let the dead bury their own dead. แต่พระเยซูตรัสกับเขาว่าปล่อยให้คนตายฝังคนตายของเขาเองเถิด What does he mean by พระ that? เยซูหมายความว่ายังไง How can the dead bury the dead? คนที่ตายแล้วจะสามารถฝังคนที่ตายแล้วได้ยังไง Spiritually dead. Let those that are spiritually dead Hey. bury those that are physically dead. คนที่ตายแล้วฝ่ายวิญญาณฝังคนที่ตายแล้วทางกาย Jesus described men here as being spiritually พระ dead. เยซูก็อธิบายในข้อนี้ว่ามนุษย์เราตายแล้วฝ่ายวิญญาณ Physically alive, but spiritually dead. ยังมีชีวิตอยู่ทางร่างกายแต่ตายแล้วฝ่ายวิญญาณ Look in the Gospel of John. เปิดดูในพระธรรมยอห์นนะครับ John and chapter 5, ในบทที่ 5 นะครับ verse 25 ใน and ข้อ following. ในข้อ 25 เป็นต้นไปนะครับ Jesus said, verse 25, an hour is coming and now is when the Praise dead will hear the voice of the Son of God and they will live. เราบอกความจริงกับพวกท่านว่าเวลากำหนดนั้นใกล้จะมาถึงแล้วใกล้จะถึงแล้ว และบัดนี้ก็ถึงแล้ว คือเมื่อคนตายจะได้ยินเสียงพระบุตรของพระเจ้า Look at verse 28. สังเกตในข้อ He said, 28 no นะ more, ครับ an hour is coming in which those who are in the tombs will hear his voice and come forth. พระเยซูว่าใกล้จะถึงเวลาที่ทุกคนที่อยู่ในอุโมงค์ฝังศพจะได้ยินเสียงของพระบุตรและจะก้าวออกมา Two kinds of dead men, มีคนที่ตายแล้วมี2ประเภท two kinds of resurrection. และการฟื้นมาจากตายก็มี2ประเภทเช่นเดียวกัน Verse 25. สังเกตข้อ 25 นะครับ Now notice what the text says. An hour is coming and now is. สังเกตนะครับพระคัมภีร์ทั้งบอกว่าเวลากำหนดนั้นใกล้จะถึงแล้วแล้วก็บอกอีกด้วยว่าและบัดนี้ก็ถึงแล้ว Men will hear the voice of the Son of God ที่คนจะได้ยิน and เสียง they ของพระบุต will ร live. และคนที่ได้ยินก็จะมีชีวิตขึ้นมา What's he talking พระ about? เยซูกำลังพูดถึง When เรื่อง I อะไร come in and I preach the gospel and the kingdom of God, เช่นเมื่อเรามาประกาศข่าวประเสริฐและอาณาจักรของพระ men เจ้านั้น are spiritually dead. คนที่ตายแล้วฝ่ายวิญญาณ
They hear the voice of God ได้ยินเสียงของพระเจ้า and they are given spiritual life. แล้วเขาได้รับชีวิตฝ่ายวิญญาณ And there is a spiritual resurrection from spiritual death. แล้วก็มีการขึ้นมาจากตายฝ่ายวิญญาณ Verse 28. ข้อ 28 นะครับ What kind of dead people is he talking about? พระเยซูกำลังพูดถึงคนที่ตายแล้วประเภทไหนครับที่ว่าคนที่อยู่ในอุโมงค์จะได้ยินคนประเภทไหนครับที่พระเยซูกำลังพูดถึง He said an hour is coming in which those in the tombs shall hear his voice. พระเยซูว่าใกล้จะถึงเวลาที่ทุกคนที่อยู่ในอุโมงค์ฝังศพจะได้ยินเสียงของพระบุตร He's talking about people that are physically dead and are in the tombs. พระเยซูกำลัง talking about those who are physically dead Yes. พระเยซูกำลังพูดถึงคนที่ตายแล้วฝ่ายร่างกายและอยู่ในอุโมงค์จริง And when the Lord returns, ๆและเมื่อพระเยซูเสด็จกลับมา the dead will be raised, คนที่ตายแล้วจะเป็นขึ้นมาอีก some to eternal life, some to eternal death. บางคนจะเป็นขึ้นมาสู่ชีวิตนิรันดร์บางคนเข้าสู่ความตายนิรันดร์ Two kinds of dead men, มีคนที่ตายแล้ว2ประเภทนะครับ two kinds of resurrection และมีการเป็นขึ้นมาจากตาย2ประเภท at เช่น two เดียวกัน different times. และใน2เวลาที่ต่างกัน Jesus says the same thing that Paul says. พระเยซูก็พูดในสิ่งเดียวกันที่เปาโลได้พูดนะครับ According to Ephesians chapter 2 and Colossians chapter 2, Paul describes men as being dead in sin. ตามเอเฟซัสบทที่2และโคโลสีบทที่2นะครับเปาโลอธิบายว่าคนเราตายแล้วในบาปของเรา They are in bondage to sin, they are under sin. เขาก็เป็นทาสเขาก็อยู่ใต้อำนาจของบาป And Jesus says the same thing in Luke chapter 9 and John chapter 5. แล้วลูกาบทที่9และยอห์นบทที่5พระเยซูก็พูดสิ่งเดียวกัน You need to understand something. คุณก็ต้องเข้าใจนะครับ When you're speaking to your children, ว่าเมื่อคุณกำลังพูด when กับ you're ลูกๆของ talking คุ to ณ your parents, เมื่อคุณพูดกับพ่อแม่ when ของ you're คุณ speaking to a lost เมื่อ man, กำลังพูดกับคนที่ยัง you're ไม่ได้รับความรอ speaking ด to a dead man. เมื่อคุณก็กำลังพูดกับคนที่ตายแล้ว He's physically alive, ทางกายเขาก็ยังมีชีวิตอยู่นะครับ but he's spiritually แต่ dead. เขาก็ตายแล้วฝ่ายวิญญาณ He's separated from the life of เขา God. ก็ถูกตัดขาดจากชีวิตที่มาจากพระเจ้า Why is salvation necessary? ทำไมความรอดถึงเป็นสิ่งจำ Because เป็น of man's sinful condition, เพราะสภาพบาปของมนุษย์ spiritually dead. เขาตายแล้วฝ่ายวิญญาณ Very quickly, number อย่าง 2. ที่สอง How does the Bible describe man? พระคัมภีร์อธิบาย What we สภาพ call มนุษย์ยังไงครับ total depravity. Total depravity. อย่างที่สองนะครับเดี๋ยวแป๊บนึง ในทุกด้านความเสื่อมทรามในทุกด้าน อย่างที่สองนะครับก็คือความเสื่อมทรามในทุกด้าน What do we mean by total? อันนี้หมายความว่ายังไงครับที่เราใช้คำว่าทุกด้าน Every part of man has been affected by sin. นั่นก็คือทุกส่วนของมนุษย์นะครับได้รับอิทธิพลมาจากความบาป It doesn't necessarily mean that all men are as bad as they could be. ไม่ได้หมายความว่ามนุษย์ทุกคนก็ชั่วร้ายที่สุดเท่าที่จะเป็นได้ But it means that sin has affected every part of man. It's total. แต่หมายความว่าความบาปนั้นได้เข้าถึงหรือเข้าสู่ทุกด้านของตัวมนุษย์เรา And depravity means a corruption, a pollution of man. แล้วก็ความเสื่อมทรามนะครับพูดถึงมลทินที่อยู่ในตัวมนุษย์ Sin is like a spiritual cancer. ความบาปก็เป็นเหมือนกับโรคหรือโรคมะเร็งฝ่ายวิญญาณ Now, some men have brain cancer. ซึ่งบางคนก็มีมะเร็ง Some men have มะเร็ง stomach ในสมอง cancer, บางคน stomach มี cancer. มะเร็งใน Some ท้อง men have blood บาง cancer. คนมีมะเร็งในเลือด Some men have liver บางคน cancer. มีมะเร็งในตับ But sin is a spiritual cancer that infects every part of man. แต่ว่าความบาปนั้นนะครับก็เป็นโรคมะเร็งฝ่ายวิญญาณที่ส่งผลต่อทุกด้านของมนุษย์ And what is sin? และความบาปคืออะไร Sin is a combination of 3 things that make up this spiritual disease. จริงๆนะครับในความบาปนั้นนะครับก็มี3องค์ประกอบที่อยู่ในโรคฝ่ายวิญญาณนี้ It is 3 things. มี3องค์ประกอบนะครับ You see it in the Garden of Eden and you see it all the way through history. เป็นสิ่งที่เราเห็นในสวนเอเดนและตลอดเวลาของประวัติศาสตร์ Sin is a spiritual disease that is made up, number 1, of unbelief in the head. ความบาปนะครับเป็นโรคฝ่ายวิญญาณที่องค์ประกอบอย่างแรกก็คือ Unbelief in the ความไม่ head. เชื่อในสมองในหัว Number 2, rebellion in the heart.
อย่างที่สองก็คือการกบฏต่อพระเจ้าในหัวใจ And number 3, disobedience in the life. และการที่องค์ประกอบที่สามก็คือการไม่เชื่อฟังพระเจ้าในชีวิตของเรา Eve did not believe what God said. เอวาก็ไม่ได้เชื่อในสิ่งที่พระเจ้าได้พูดนะครับ Adam and Eve rebelled against the authority of God. อาดัมและเอวาก็กบฏต่อสิทธิอำนาจของพระเจ้า And what was the result? และอะไรคือผลที่ออกมา They disobeyed the commandment of God. เขาไม่เชื่อฟังหรือว่าเขาขาดคำสั่งของพระเจ้า Sin is a spiritual disease, a spiritual cancer that is unbelief in the mind, rebellion in the heart, and disobedience in the life. ความบาปนะครับเป็นโรคฝ่ายวิญญาณที่เป็นทั้งความไม่เชื่อในสมองการกบฏในใจแล้วก็การไม่เชื่อฟังในชีวิต Every part of man is infected with this และ disease. ทุกด้านนะครับได้รับอิทธิพลมาจากโรคนี้ Now you remember yesterday we talked about man's inward condition, and the Bible describes it in different จำ ways. ได้ไหมครับเมื่อวานนี้นะครับเราได้พูดถึงสภาพภายในของมนุษย์ที่พระคัมภีร์ได้อธิบายในหลายๆแง่มุม The Bible describes man as having a mind, ก็คือพระคัมภีร์พูดถึงจิตใจหรือความคิดของมนุษย์ of having a heart, มีหัวใจ of having a will, มีความปรารถนา and of having a conscience. แล้วก็มีจิตสำนึก Sometimes these words are synonymous. ซึ่งบางครั้งนะครับคำเหล่านี้มีความหมายเดียวกัน Sometimes they characterize or describe the different aspects of man's inward being. หรือบางครั้งนะครับเราพระคัมภีร์จะใช้คำเหล่านี้ในการอธิบายแต่ละแง่มุมของสภาพภายในหรือชีวิตภายในของมนุษย์ And every part of man แล้วก็ทุกด้านเหล่านี้นะครับทุกด้านเหล่านี้ has been infected with sin. ได้รับอิทธิพลมาจากความผิดบาป For example, อย่างยกตัวอย่างเช่น Ephesians 4, เอเฟซัสบทที่4นะครับ Paul describes lost men. เปาโลได้พูดถึงคนที่ยังไม่ได้รับความรอดนะครับหรือคนบาปที่ยังไม่ได้รับความรอด Ephesians 4 and verse 17 beginning. ในเอเฟซัสบทที่4ข้อ17 He said, I say and affirm that you walk no longer as the Gentiles walk. ข้าพเจ้าขอกล่าวเช่นนี้และยืนยันในองค์พระผู้เป็นเจ้าว่าอย่าดำเนินชีวิตแบบเดียวกับที่พวกต่างชาติดำเนินการอีกต่อไป And how do they walk? เขาดำเนินชีวิต It ยัง says ไง in ครับ the vanity or the emptiness of their mind. เปาโลว่าคือมีใจจดจ่ออยู่กับสิ่งไร้สาระ Verse 18, แล้วในข้อ they 18 are นะครับ darkened in their understanding. ความคิดของเขาทั้งหลายถูกทำให้มืดมนไป Are separated from the life of เขา God ก็ถูกตัดขาดจากชีวิตที่มาจากพระเจ้า because of the ignorance that is in them. เพราะทำไมถึงขาดจากชีวิตที่มาจากพระเจ้า เนื่องจากความไม่รู้ที่อยู่ในตัว Sin has affected man's mind. ความบาปนะครับได้ส่งผลต่อความคิดหรือจิตใจของมนุษย์ Now listen carefully. ฟังให้ดีนะครับ Man is a genius. จริงๆ มนุษย์เราเป็นอัจฉริยะนะครับ He's created in the image of ม God. นุษย์ได้ถูกสร้างขึ้นตามพระฉายาของพ He ระเจ้า didn't come from a monkey. เขาไม่ได้มาจากลิงนะครับ He created in the image of God. เขาก็ถูกสร้างขึ้นตามพระฉายาของ And พระเจ้า what is the image of แล้ว God? อะไรคือพระฉายาของพระเจ้า Number one, it is moral purity. อย่างแรกนะครับก็คือความบริสุทธิ์ทางศีลธรรม God created man upright. พระเจ้าสร้างมนุษย์ในทางสร้างให้มนุษย์เป็นผู้บริสุท Number ธิ์ two, อย่างที่สอง it is a limited sovereignty. มันก็คืออำนาจปกครองที่จำกัด God gave man a sovereignty over his พ creation. ระเจ้าให้อำนาจกับมนุษย์ในการปกครองสิ่งมีชีวิตต่าง And number three, ๆ และอย่างที่สาม it is a creative power or a creative ability. มันก็คืออำนาจหรือความคิดที่สร้างสรรค์นะครับ And now God created something out of nothing. ซึ่งพระเจ้าได้สร้างทุกสิ่งออกมาจากความ Man ว่างเปล่า creates something out of something. แต่ส่วนในเมื่อมนุษย์สร้างนะครับเขาก็ต้องเอาวัตถุที่มีอยู่แล้ว There's มา a สร้าง man, เช่น there's a woman, นี่ผู้ชายคนหนึ่งมีผู้หญิง and คนหนึ่ง there's the something. แล้วก็นี่คือสิ่งที่เขาสร้างกัน Creation, นี่คือสิ่งที่ถูกสร้างนะครับ in a limited sense. ในทางที่จำกัดหน่อย Moral purity, ความบริสุทธิ์ทางศีลธรรม limited sovereignty, อำนาจปกครองที่จำกัด creative ability. แล้วก็ความคิดสร้างสรรค์ในการสร้าง That's the image of God. นี่คือพระฉายาของพระเจ้า Listen carefully, man is a genius. ฟังให้ดีนะครับมนุษย์เป็นอัจฉริยะนะครับ You see this computer, คุณเห็นคอมพิวเตอร์เครื่องนี้ไหมครับ you see this คุณ phone. เห็นโทรศัพท์เครื่องนี้ไหมครับ
That is the result of the image of God. นี่คือผลงานที่ออกมาจากพระฉายาของพระเจ้า I've got a brand new iPhone Extra 12 ผม here. ก็มี iPhone รุ่นใหม่นะครับรุ่น 12 ครับ It's been designed specifically for those 70 and มันก็ older. ถูกออกแบบให้กับคนที่อายุ 70 ปีขึ้น This ไป thing is a miracle. มันเป็นการอัศจรรย์จริง You can punch in numbers. ๆคุณสามารถกด You can hit this green button. แล้วก็จะมี And ปุ่ you ม can สี talk เขียว to people. และคุณสามารถคุยกับคนอื่นได้ Now listen carefully. ฟังให้ดีนะครับ This phone โทรศัพท์เครื่องนี้ has 3 parts. ก็มี 3 ส่วนด้วยกัน 3 ชิ้นด้วยกัน ก็คือด้านหลังครับ It ชิ้น has ด้านหลั a ง front แล้วก็ชิ้นด้านหน้านะครับ and it has a แล้ว battery. ก็แบตเตอรี่ครับ You take these 3 pieces, ถ้าคุณเอา 3 ชิ้นนี้นะครับ put them on a table, มาวางบนโต๊ะ mix them all up, เอามาแบบผสมสลับกันนะครับผสมกัน bring in 10 monkeys. เอาลิง10 ตัวเข้ามาในห้องนี้ How long would it take them to put that phone back คิดว่าจะ together? ใช้เวลานานเท่าไหร่ในการประกอบโทรศัพท์เครื่องนี้ Never. ไม่มีทางครับ You bring in a poor, uneducated countryside farmer. คุณเอาชาวบ้านคนหนึ่งที่ยากจนคนหนึ่ง He picks up the phone. ที่ไม่มีการศึกษาเขาก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา Well, it looks like this goes เพราะ here. ว่ารู้เหมือนว่าชิ้นนี้จะต้องใส่ตรงนี้ Oh, like this, yeah. อ๋อแบบนี้ใช่ไหมอ๋อโอเค And he puts this like แล้วก็ this. เอาชิ้นด้านหลังมาใส่เขาประกอบ Why? เพราะอะไรครับ Because he's not a monkey. เพราะเขาไม่ใช่ลิงนะครับ He's made in the image of เขา God. ถูกสร้างขึ้นตามพระฉายาของพระเจ้า He's a tragic genius. เป็นอัจฉริยะที่ตกอยู่ในความบาปนะครับ He can send a man to the moon. เขาสามารถส่งคนไปที่ด He วง can จันทร์ได้ understand problems in mathematics. สามารถเข้าใจปัญหายากๆของคณิต He คณิต can ศา create สตร์ได้ a computer. เขาสามารถสร้างคอมพิวเตอร์ได้ The Bible says he does not understand the things of แต่ God พระคัมภีร์ก็บอกในขณะเดียวกันว่าเขาไม่เข้าใจเรื่องราวของพระเจ้า because sin has darkened his mind. เพราะความบาปได้ทำให้ความคิดของเขามืดมนไป Sin is a disease that poisons the mind. ความบาปเป็นโรคฝ่ายวิญญาณที่ส่งผลต่อจิตใจหรือความคิดของเรา Look in Ephesians 4, สังเกตในเอเฟซัสบทที่ 4 นะครับ verse ใน 18. ข้อ 18 นะครับ It says, the darkened in the understanding, separated from God, the ignorant, because of the hardness of their heart. ความคิดของเขาทั้งหลายถูกทำให้มืดมนไปและเขาขาดจากชีวิตที่มาจากพระเจ้าเนื่องจากความไม่รู้ที่อยู่ในตัว Now the heart is the seat of the affections. และความแข็งกระด้างในจิตใจ The mind could be described as the seat of our thoughts. จริงๆนะครับเราสามารถบอกได้ว่าจิตใจของเราเป็นที่มาของความคิดของเรา But sin has poisoned man's heart. แต่ว่าความบาปนั้นได้ส่งผลต่อใจของเราใจของเรา Genesis chapter 6. บทธรรมกาลบทที่ 6 นะครับ God saw that the thoughts and the imaginations of man's heart was on evil continually. พระเจ้าเห็นว่าความคิดของมนุษย์นั้นได้ชั่วร้ายตลอดเวลา Jeremiah chapter 17. เยเรมีบทที่ 17 The heart is deceitful above all else and desperately wicked. Who can know it? พระคัมภีร์พูดออกมาว่าจิตใจของมนุษย์นั้นชั่วร้ายที่สุดใครจะเข้าใจมันได้ And with this, Jesus agrees. พระเยซูก็เห็นด้วยกับ Mark นี้ chapter มา 7. ระโกบทที่ It's not what goes into a man that defiles 7 มั a นไม่ใช่ man. สิ่งที่เข้าไปในตัวมนุษย์ที่ทำให้ It's เขาเป็น what มนุษย์ comes out of the man that defiles a man. แต่เป็นสิ่งที่ออกมาจากตัวคนนั้น For ต่าง out หาก of ที่ a ทำให้ man's เป็นมนุษ heart ย์ comes all manner of evil things. เพราะทุกสิ่งที่ชั่วร้ายก็ไหลออกมาจากหัวใจของมนุษย์ Why do men lie? ทำไมมนุษย์ถึง Why do men ทำ steal? ไมมนุษย์ถึง Why is ขโมย there war? ทำไมต้องมี Why สง is คราม there ทำไม adultery? ต้องมีการ Why ผิด is โลก there โมยนี divorce? ทำไมต้องมีการหย่า Why is there fighting? ทำไมมีการต่อสู้ What กัน is the อะไรคือ problem? ปัญหา It's not a lack of ไม่ใช่ vision. ที่เขาขาดการศึกษานะครับ You've got PhD doctors from Harvard, Princeton, and Yale that come to Bangkok to sleep with young boys. Did you get ก็ that? มีนักเรียน สำหรับก็มีหมอที่เก่งระดับโลกนะครับเรียนฮาร์วาร์ดโรงเรียนเก่งๆที่อเมริกามาที่กรุงเทพเพื่อนอนกับเด็กผู้ชาย They got PhDs. เขาก็มี PhD นะครับเขาก็จบเป็นหมอ Man's problem is not a lack of money. ปัญหาของมนุษย์ไม่ใช่ว่าเขาขาดเงิน You got millionaires that steal and want more money. จ
จริงๆนะครับก็มีมหาเศรษฐีที่ยังขโมยเงินนะครับและอยากได้เงินมากขึ้น What's wrong with the world? อะไรคือปัญหาของโลกนี้หัวใจของมนุษย์นั่นเองนะครับ Man's heart. หัวใจของมนุษย์นั่นเอง That's what Jesus said. นั่นคือสิ่งที่พระเยซูได้พูด That's นะครับ what Paul said. นั่นคือสิ่งที่เปาโลได้ That's พูด what Jeremiah เยเร said. มีก็พูด That's what Moses said. โมเสสก็พูด That's what God พระเจ้า said. ก็พูด There's something wrong with man's heart. หัวใจของมนุษย์มีปัญหา I told you yesterday. ผมก็ได้บอกทุกคนเมื่อวานนี้นะครับว่า You don't have to teach a child to คุณ lie. ไม่ต้องสอนให้ลูกสอนให้เด็กโกหกนะครับ You don't have to teach a child to be disobedient. คุณไม่ต้องสอนให้ลูกที่จะไม่เชื่อฟัง Who was the first person ever born on the earth? ใครเป็นคนแรกที่เกิดมาบนโลกนี้ Cain. คาอิน What did Cain do? คาอินทำยังไงครับ He killed his brother. เขาก็ฆ่าน้องชายตัวเอง I told you yesterday ผมก็บอกเมื่อวาน two little boys. You remember that story? จำได้ไหมครับเรื่องที่ผมเล่าเกี่ยวกับเด็กผู้ชาย2 คน And the little one hit the big one. ลูกของผม2 คนจำได้ไหมครับลูกคนเล็กตีลูกคนโต I asked the little one, did you hit your brother? ลูกคนเล็กว่าคุณนี่ตีพี่ชายหรือเปล่า And he said, เขาก็สั่นหัวไม่ nobody taught him to ไม่ lie. มีใครสอนให้ลูกโกหกนะครับ He was born with a sinful เขา heart. ก็เกิดมาด้วยใจที่เต็มไปด้วยความบาป I used to live in China. ผมก็เคยอยู่ที่ประเทศจีนนะครับ And outside the window of my house was a nice walking area where people would walk their dogs and their children. ก็นอกบ้านของผมนะก็จะมีสวนสาธารณะเล็กๆที่คนจะพาลูกๆและสัตว์เลี้ยงของเขา And มา while เดิ the น Chinese mother and father were out working, the Chinese grandfather and grandmother were caring for the แล้ว children. ก็เมื่อพ่อแม่ไปทำงานก็จะมีปู่ย่าตายายที่จะดูแลหลานของเขาอยู่ And they'd be leading a little grandson along the road, the walkway. แล้วก็จูงมือหลานแล้วพาเดินเล่นนะครับที่สวน And the grandson would stop. แล้วก็หลานก็จะหยุดเดินนะครับ And the grandmother said, come here. แล้วก็ยายนะครับก็จะบอกว่ามานี่หน่อยหลานก็จะสั่นหัว Come here. ยายก็จะเรียกให้มาหลานก็สั่นหัวไม่ Come here. ยายก็จะพูดอีกมานี่ก็ต้องลากนะ What is that? นั่นคืออะไรครับ That's rebellion in the heart. นั่นคือการกบฏที่อยู่ในใจของเขา That is the essence of นี่ sin. คือเนื้อหาและแกนแท้ของความบาป Nobody taught the child to rebel. ไม่เคยมีสอนให้ลูกคนนั้นกบฏ I told you before, you get 10 children and sit them in a circle. จริงๆถ้าสมมตินะครับคุณเอาลูก10 คนให้นั่งเป็นวง You กล put ม one beautiful toy right in the middle. เอาของเล่นใหม่ๆสักชิ้นหนึ่งนะครับไปวางไว้ตรงกลาง What will happen? จะเกิดอะไรขึ้น Does one child say to the other child, here, you take the toy and you play จะมี first? เด็กคนหนึ่งบอกไหมครับว่านี่คุณเล่นก่อนเดี๋ยวเอาของเล่นไปเล่นก่อน Is that what they do? นั่นคือสิ่งที่เขาจะทำหรือเป What ล่า do they do? ไม่เขาจะแย่งกันครับแย่งของเล่นกัน Who taught them to do ใคร that? สอนให้ทำอย่างนี้ Nobody taught them. ไม่มีใครสอน There's sin in the heart. มีความบาปอยู่ในหัวใจของเขา And where did they get it? และมันมาจากที่ไหน They got it from you. มันก็มาจากคุณนั่นแหละ And they got it from me. แล้วก็มาจากผมนั่นแหละ And we got it from our grandparents. และมันได้มาจากปู่ And ย่าตายายของเรา all the way back to our first father and mother. ก็ได้มันสืบทอดมาจากบรรพบุรุษคนแรก2 คนแรกของเรา Because we have both a legal and a physical union with Adam. เพราะนะครับเราก็เชื่อมติดกับอาดัมนะครับทางกฎหมายและทางฝ่ายวิญญาณ Why is salvation ทำไม necessary? ความรอดถึงเป็นสิ่งจำเป็นนะครับ Because of man's sinful condition. เพราะสภาพบาปของมนุษย์ Spiritually dead, เขาก็ตายแล้วฝ่ายวิญญาณ totally depraved. แล้วก็มีความเสื่อมทรามในทุก Mind ด้าน is darkened, ความคิดของเขานะครับนั้นมันมืดมน eyes ไป are blinded, ตาของเขามันบอดนะครับ ears stopped up, หูมันไม่ได้ยิน heart is hardened. หัวใจมันแข็งกระด้าง Now man has the ability to love. คือจริงๆมนุษย์มีความสามารถที่จะรักได้ He can love his wife. เขาสามารถรักภรร He ยา can ได้ love his children. รักลูกๆได้ He can love his dog. รักหมาตัวเอง He ได้ can love his friend. รักเพื่อนๆได้ He can love his car. รักรถของตัวเองได้ He can love anything he wants. เขาสามารถรักอะไรก็ได้ But he will not love God. แต่เขาจะไม่รักพระเจ้าเลย Because sin has hardened his ความบาป heart toward God. ได้ทำให้เขามีใจแข็งกระด้างต่อพระเจ้า
total depravity. ความเสื่อมทรามในทุกด้านนั้น Every part of man. ทุกด้านของมนุษย์เราเสื่อมทราม And here's the most important distinction of all. และนี่คือสิ่งที่สำคัญที่ความแตกต่างที่สำคัญที่สุด Number three, อย่างที่สาม sin has affected man's will, his will. ความบาปนั้นได้ส่งผลต่อความปรารถนาของมนุษ When ย์ we ด้วย talk about total depravity, เมื่อเราพูดถึงความเสื่อมทรามในทุกด้านของมนุษย์เรา his mind is darkened, ความคิดของเขานั้นมืดมน his ไป heart is หัว hardened. ใจของเขานั้นแข็งกระด้าง Listen carefully, Bằng cái his gì? will is bound. และความปรารถนาของเขานะครับ มันก็เป็นธาตุฝ่ายวิญญาณ Now, if you don't understand this distinction, your whole theology will be wrong. จริงๆ ถ้าคุณไม่เข้าใจสิ่งเหล่านี้นะครับ ความเชื่อของคุณหรือศาสนศาสตร์ของคุณมันจะไม่ถูกต้องเลย The difference between absolute freedom of will จริงๆ นะครับเรากำลังพูดถึงความแตกต่างระหว่างเสรีภาพในการเลือกอย่างไร้ขีดจำกัด and relative freedom of choice. และเสรีภาพในการเลือกที่จำกัด Did you hear that? ได้ยินไหมครับ If you don't understand the difference between absolute freedom of will and relative freedom of เรา choice, ต้องเข้าใจ you ความแต cannot กต่าง understand man's problem. จริงๆ นะครับ ถ้าเราจะเข้าใจปัญหาของมนุษย์เราก็ต้องเข้าใจความแตกต่างระหว่างสองอย่างนี้นะครับ นั่นก็คือเสรีภาพในการเลือกอย่างไร้ขีดจำกัด และเสรีภาพในการเลือกที่จำกัด What is absolute freedom of will? เสรีภาพในการเลือกอย่างไร้ขีดจำกัด That คือ is อะไร the ability and power you have in yourself apart from any outside influence to freely choose God. นี่คือความสามารถในการเลือกสิ่งที่เราปรารถนาที่จะเลือกโดยไม่ได้รวมพระเจ้าอยู่ในนั้น Only two people in all the world that ever had that absolute freedom of will. คนที่มีเสรีภาพประเภทนี้นะครับ เคยมีแค่2 คนบนโลกที่มีเสรีภาพแบบนี้ Who were those two people? 2 คนนั้นคือใครครับ ก็คือมีเสรีภาพในการเลือกอย่างไร้ขีดจำกัด They were married to each other. เขาก็เป็นสามีภรรยากันครับ คนเหล่านั้นเป็นใครครับ Adam and Eve. อาดัมและเอวานั่นเองนะครับ They were created upright, คือเขาถูกสร้างขึ้น absolute freedom ทาง of ที่ will. ชอบตามมีเสรีภาพในการเลือก Could have freely chosen God without any outside influence. ก็คือเขาสามารถเลือกพระเจ้าได้ เขามีเสรีภาพที่จะเลือกพระเจ้าได้ And of their own free will, แล้วก็ด้วยความปรารถนาของตัวเขาเอง due to an outside temptation of the devil, เมื่อมีการทดลองมาจากมารซาตานเข้ามา and the great mystery they chose to แล้ว disobey. ก็ในสิ่งที่ล้ำลึกนะครับ เขาก็เลือกที่จะไม่เชื่อฟัง And everyone that has ever been born since Adam and Eve has been born with a disease. ทุกคนที่เกิดมาหลังอาดัมและเอวาก็เกิดพร้อมกับโรคฝ่ายวิญญาณ And their will is bound. และความปรารถนาของเขานะครับ มันเป็นธาตุ Because sin has affected man's ability to freely choose. เพราะความบาปของอาดัมนะครับส่งผลต่อการเลือกอย่างเสรีภาพของมนุษย์ A man can choose anything he wants. จริงๆ มนุษย์เราครับณเวลานี้สามารถเลือกอะไรที่เราปรารถนาได้ He wants to go to Chiang Mai to go to university. He can go to Chiang Mai and go to university. ถ้าสมมตินะครับ คนเราอยากไปเรียนมหาลัยที่เชียงใหม่ก็ไปได้ If he wants to marry this girl, he can marry this girl. ถ้าคนนั้นอยากจะแต่งงานกับผู้หญิงคนนี้ก็ทำได้ If he wants to buy this car, he can buy this car. ถ้าอยากซื้อรถคันนี้ก็ซื้อได้ Man can choose anything he wants. มนุษย์ไม่สาโทษนะครับมนุษย์สามารถเลือกอะไรที่อยากจะเลือกก็ได้ But he will only choose within the confines of his heart's desire. แต่ต้องเข้าใจนะครับว่าการเลือกของเขามันจะอยู่ในขอบเขตในความปรารถนาของหัวใจของเขา You remember this picture from before? คุณจำรูปภาพนี้ได้ไหมครับ What is this? นี่คืออะไรครับโรงนกเบิร์ดเคจ What is that? นั่นคืออะไรครับ Not sure. It is a bird. เขาไม่รู้ว่ามันคืออะไร It's an American bird. มันเป็นนกของอเมริกาครับ Here's his food. และนี่คืออาหารของมันนะครับ Here's his water. นี่คือน้ำของมัน
Here's the mirror where he likes to come look at นี่ himself. คือกระจกที่ชอบส่องตัวเอง If he wants some food, ถ้ามันอยากกินอาหาร he goes down here. มันก็จะลงไปข้างล่าง If he wants some water, ถ้าอยากกินน้ he goes down here. ำก็จะลงไปข้างล่าง If he wants to look at himself in the mirror like most Americans, มองตัวเองในกระจกเหมือนคนอเมริกาหลายๆคน he goes right here. เขาก็จะไปตรงนี้ He is free to choose anything he wants เขามีเสรีภาพที่จะเลือกอะไรที่เขาอยากจะท inside the cage. ำภายในกรงนั้น Man is like a prisoner in a jail. มนุษย์ก็เป็นเหมือนนักโทษที่ติดคุกอยู่ He wants to go to this side of the jail, he can. ถ้าอยากเดินไปข้างซ้ายของห้องก็ได้ ไปทางห้องข้างขวาของห้องขังได้ก็ได้นะครับ But he's bound. แต่เขาก็ถูกมัดไว้เขาก็เป็นนักโทษ And this cage is man's sinful nature. และกรงนี้นะครับเปรียบเสมือนธรรมชาติที่เต็มไปด้วยความบาปของมนุษย์ He can choose anything he wants, เลือกอะไรก็ได้ตามใจชอบ but he will never choose แต่ God เขาไม่มีวันที่จะเลือกพระเจ้าเลย because something has happened to his will. เพราะมีบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นกับความปรารถนาของเขา We better take a break. เดี๋ยวเราจะต้องพักก่อนนะครับ We'll fry our brains here. ไม่งั้นสมองเรามันจะระเบิดนะครับ But don't leave me now. แต่ Stay อย่า with me. เพิ่งกลับนะครับอย่าเพิ่งกลับบ้านนะครับ I know this is a little heavy, ผม but เข้าใจว่านี่ it's เป็น very, เรื่อง very หนัก important. นะครับเป็นเรื่องใหญ่นะครับ When a mother's baby is born, เมื่อผู้หญิงคนหนึ่งมีลูก what's the คลอดลู first กออกมา thing she wants to know? อะไรคือสิ่งแรกที่เขาอยากจะรู้ Is that baby healthy? ลูกคนนี้สุขภาพแข็งแรงหรือเปล่า That baby got 10 fingers? ลูกของเรามี10 นิ้วหรือเปล่า That baby got 10 ลูก toes? ของเรามีนิ้วเท้า10 That baby นิ้ว got 2 นิ้วเท้าหรือเปล่า มี2 ตาหรือเป Baby ล่า got 2 มี ears? 2 หูหรือเปล่า Is that baby healthy? ลูกของเราสุขภาพแข็งแร The งหรือเปล่า doctor says this. ถ้าหมอบอกว่า Your baby is perfectly healthy. ลูกของคุณสุขภาพแข็งแรง The mother is very excited. แม่ก็จะดีใจมาก But there's one thing she doesn't understand. แต่สิ่งหนึ่งที่เขาไม่เข้าใจ That baby was born with a deadly disease. ก็คือลูกของเขาได้เกิดมาพร้อมกับโรคฝ่ายวิญญาณที่นำไปสู่ความตาย Disease will kill that child. และโรคฝ่ายวิญญาณนั้นจะฆ่าหรือจะนำพาเด็กคนนั้นไปสู่ความตาย That disease will damn that child's soul. โรคฝ่ายวิญญาณนี้จะส่งให้เด็กคนนั้นตกนรก Because sin has infected the entirety of man's being. เพราะอะไรครับเพราะความบาปหรือเพราะความเสื่อมทรามนั้นอยู่ในทุกด้านของคนคนนั้น So when you look at your เพ children, ราะฉะนั้นเมื่อคุณมองที่ลูกๆของคุณ look with pity, มองเขาด้วยใจสงสาร look with biblical accuracy, มองเขาด้วยความสายตาที่ถูกต้องตามพระคัมภีร์ and understand และจงเข้าใจว่า man's true condition. สภาพที่แท้จริงของมนุษย์เป็นยังไง And that's why salvation is so necessary. และนี่แหละนะครับคือเหตุผลว่าทำไมความรอดจึงเป็นสิ่งที่จำเป็น Let's pray. ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานครับ